ปิดหน้าทำไมปิดหน้าทำไมเดี๋ยวเขารู้จักตัวตึงโคราชขึ้นรถยังไงเหมือนคาร์ดิโอเหมือนได้ออกกำลังกายเหมือนได้ออกกำลังกายแต่เดินสายเรื่อยๆนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่ากระเป๋าตกทับที่น้ำมันทะลุออกไปเมื่อกี้เหรอแล้วไม่ใช่ครับเดินสายนี่ซอยไม่น่าจะฝั่งที่เขาได้สิ่งเกิดในการเนี่ยนี่เรามาถึงหมู่บ้านชูการีรถมาเดี๋ยวรถก็เอาไปกินหรอกนี่เราจอดแวะถ่ายรูปกันที่ป้ายหมู่บ้านชูการีนิดหน่อยนะไว้หน่อยไม่ใช่ลงมาแล้วเอ้าไปช่วยเขาต้มเหล้าอยู่ข้างหลังนี่คนนะเป็น MPP ครับของเอเทนอลมาครับทำไมเรารู้สึกสนิทคนเดียวใช่เจ้าอ่ะเฮ้ยเจ้าอ่ะอะไรนะนกลองตำเน็ตเพื่อมาดูคนเขารักกันหรออันนี้ลูกสาวให้แกมาดูคนเขารักกันอีกเหรอไปน้องปล่อยไม่กลัวเลยดูดิเปียกดีๆเราอะมันถ่ายด้วยวะสรุปโดยถ่ายแฟนโอ้โหคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับทิ้งงานกันหน่อยทิ้งงานกันหน่อย
หี้ยเลื่อน ผิดสูตร โอ้โหอีนี่น่ะ หนักร้องอ่ะ เจ็บเลยอ่ะ นี่เหรอช่างร้อง ใช่เหรอ เข้าเลย ทำมาถอนเนี่ยนะ ปึ๊ดเลย โอ้โห ปวดเลยว่ะ เยอะขนาดนี้ขนาดมีปอกแขนแล้วเนี่ย ปัดลงมาเลย ใช่ เข้านิ้วก้อยเลย อันนี้เหรอเขาเรียกช้างร้อง ไม่รู้เหมือนกันถ้าร้องก็ใส่เป็นตัวนี่ เหมือนกับว่าช้างโดนช้างยังร้องอย่างนี้ป่ะ ใคร เขาเร็ว อ๋อ เอาไปเอา ขาแรง แบกอะไรมาเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอไม่เหรอ อันนี้คือแคมป์หนึ่ง ดันโหดชิบหาย เ
ก็เท่านั้นแค่เดียวถ้ามันเราไม่จะรู้ว่าเป็นหน้าเราเนี่ยเราเป็นแล้วอีก7ปีหรอไม่มีเงินหรอกก็ต้องเป็นเดือนเลยอย่าบอกนะตรงนี้อย่าบอกนะตรงนี้ ปลาควายเนี่ยนะไม่น่ากูร้องไห้นะ ไม่ได้น้องบอกพามาผิดทาง ใช่ผมเดินขึ้นไปแบบผมร้องไห้เลย กูโกรธด้วยเว้ย เดี๋ยวลงนี่เหรอจะเล็กก็ตัวนี่เหรอ ไปทางไหน ไม่รู้ก็ลอยไม่รู้ ไม่รู้อ่ะเอาชิบหายมึงนำทางทำไมอ่ะ เดี๋ยวรอชิบหาย ไม่รู้แล้วเหรออยู่ก็เราแล้วอยู่ก็เราบ้างไม่ได้ขาว มันมีทางลงเหรอเนี่ยมันมีเนี่ยน่าจะวนตรงเนี้ย เอาเลยแม่ ไปเลย จะใช่ใช่ไหม แล้วค่อยขึ้นมาใหม่ คนวิ่งเร็วมันก็พูดได้ไอ้คนไม่วิ่งมันพูดไม่ได้แบบนี้ นี่ไงทางลงไอ้นี่ไงทางลงนี่ นี่ไงรอยเท้า เนี่ยคนทางลื่นถลายลงไปเนี่ย เล็กผมไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ทางไหมจะรอก็ได้นะได้ชัวร์นี่ไงมันมีทางคนลงอยู่เฮ้ยทางพี่ดามอ่ะทางพี่ดามมีทางนี่หว่า ทางเรามันรัดนะทางเราตีก่อนนี่ไงหมามันมันนำไปแล้วเนี่ยผมก็ใช่พี่ทางนี้แหละบอกได้ ทางนี้เปล่าวะเนี่ยทางหมาไปเนี่ยเฮียหมาไม่รู้ทางไอ้สัตว์เฮียหมาไม่รู้ทางใช่เปล่าวะมันหลงแล้วเนี่ยอาจจะหลงแล้วเนี่ยไปถ้าไม่ใช่กูร้องไห้เลยนะเดินนำคนนำมาของเราไม่โคตรเอา โคตรห้าวเฮียเอ้านี่มันต้นอ่อนนี่หว่าไป
เริ่มไม่เป็นทางละเฮียเริ่มมั่วแล้วมันบอกว่าใช่ตรงนี้แหละมันบอกใช่แล้วมาแล้วถึงแล้วบอกถึงยังเอ้ยบัวเจ้าถุยอยู่ไหนเจ้าถุยอยู่ไหนอยู่กันเป็นครอบครัวเลยมาพ่อมาก็เห็นวัวใช่เหรอไม่ใช่ใช่ไหมเขาเคยมาป่ะนี่ไงทางเป็นทางแล้วทางเราขอฟังเย็นนิดนึงพี่เอาอะไรบอกขี้เหรอเดี๋ยวกว้างอันหนึ่งนอนเนี่ยตั้งนะตั้งซ่อมมาเหรอขาโศกฮะที่น้ำเข้าหายมันหายแล้วอ่ะอากาศมันเย็นจัดมันก็เลยนี่เคยมาไหมเนี่ยตอนนี้ใช้ภาษามือแล้วไปบรูไปเลยมาเลยคุยกันรู้เรื่องเหรอโดนอีกแกระวังนะไอตัวนั้นไอช้างเขาเรียกอะไรอ่ะช้างร้องเนี่ยโดนอีกแกระวังพี่โดนนะพี่โดนไปทีหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยทางนี้นะซ้ายมือนะระวังนะระวังซ้ายเขาเรียกอะไรช้างร้องใช่ไหมระวังขี้ควายไปตรงไหนติดเหรอเดี๋ยวได้เหี้ย
นี่โทรศัพท์ อ่ะแล้วก่อนมันมีอะไรนะมันไม่มีชิ้นรองรับเลยอันนี้บอกเลยฝนนะละอองนี่ไม่ฝนเลยฝนด้วยละอองนี่ด้วยไม่รู้เข้าไปทางไหนนะ เรามาถึงกันแล้วนะครับ น้ำตกอะไรชูการีน้ำตกชูการีครับ น้ำตกชูการีชูการีครับชูการีพม่าครับชูการีชูการีมาแล้วชูการีน้ำตกน้ำชูการีชูการีบ๊ายบายชูการีชูการีไปเดินไปออฟว่ายยังไงไปง่ายดี
เชือกถูกแล้วพี่ให้น้องมันว่ายถูกแล้วว่ายแต่ไต่ไปเรื่อยๆพี่ดามโซ่พี่ดามโซ่อุ้ยนิวไม่โหดว่ะเห็นอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือเฮ้ยไอ้เหี้ยอีลิทกลัวอีกแล้วมึงก็หาสรรทำจริงๆนะแต่ละอย่างเนี่ยถุงเฮ้ยถุงเท้าหรือถุงอะไรเนี่ยถุงอะไรอ่ะถุงอะไรดำๆอ่ะแม่ติดอยู่บนขอนไม้อ่ะใช่ป่ะเฮ้ยติดอยู่บนก้อนหินอ่ะหลุดไปแล้วเอาถุงดำไม่เฉยก็สรรหาทำแต่ละอย่างเก็บไม่อยู่ให้แบตจะหมดเหลือ 4%นี่ได้เท่าไหร่ ที่มีแบตกี่ก้อน มีก้อนเดียวจริงมี2 ก้อน แต่ลืม อันนี้คือใช้แต่เมื่อวาน ใช่ นี่กระเป๋าหนักเพื่ออะไร โคตรรักกันอ่ะเฮ้ยไปไหนอ่ะทางนี้ขึ้นทางนี้สนุก น้ำมันเร็วอ่ะ เ
วโมง59 นาที3 โล 3.72 โลน้อยกว่าเมื่อวานนะเมื่อวาน5 โลนะวันนี้รัดเยอะนะ